ดีครับวันนี้ก็จะนำเสนอคลิปนะครับเกี่ยวกับสกินเจ้าพายุนะครับว่าในสกินเจ้าพายุเนี่ยมีส่วนประกอบพื้นฐานที่สำคัญมีอะไรบ้างนะครับตัวที่ผมนำมาโชว์นี้ก็จะเป็นสกินเจ้าพายุ350 CP คือ350แรงเทียนซึ่งจริงๆแล้วส่วนประกอบมันก็จะคล้ายกันกับตัวที่ใหญ่กว่านี้คือตัว500แรงเทียนนะครับมันก็เริ่มกันเลยครับถ้าดูจากภายนอกนะครับก็ด้านบนนี้นะครับก็เรียกว่าหัวนอกนะครับแล้วก็ข้างในนี้นะครับก็จะเป็นหัวในนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับนี่ก็จะเป็นหูนะครับหูตะเกียงตรงนี้ก็จะเรียกว่าตัวนี้ก็จะเรียกว่าเป็นเรียกกันว่าแฉกนะครับเป็นสำหรับทำหน้าที่ในการสะท้อนแสงให้ออกมาข้างล่างนะครับเป็นทำหน้าที่ในการรวมแสงนั่นเองด้านในนะครับนี้ส่วนที่เป็นกระเบื้องเป็นกระจกนี้ก็จะเป็นเรียกว่าโป๊ะนะครับโป๊ะนี้ก็จะมี2แบบอันนี้ก็เรียกว่าเป็นโป๊ะนี่ก็น่าจะเป็นโป๊ะซี่นะครับก็ถือว่าเป็นซี่กับอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นชิ้นขนาดเป็นกระจกทั้งแผ่นเลยกลมๆก็จะมีแล้วก็ข้างในก็จะเห็นว่าข้างในนั้นก็จะเป็นไส้ตะเกียบเรียกว่าไส้ตะเกียบส่วนอันนี้ก็เรียกว่าเป็นกระเช้าเป็นกระเช้าทั้งหมดนี้เป็นกระเช้าส่วนตัวนี้จะเป็นวาล์วสำหรับเพิ่มอัตราการจ่ายเชื้อเพลิงครับเพิ่มแรงดันเข้าไปในระบบไว้สำหรับปรับความสว่างของตัวตะเกียงนั่นเองนะครับขยับมาอีกนะครับตัวนี้นะครับถ้าตัวนี้จะเห็นมันจะมีหน้าที่อยู่2อย่างนะครับอันหนึ่งคือทำหน้าที่เป็นเกจแสดงแรงดันของตัวความดันที่อยู่ในถังนี้นะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับเปิดและปิดนะครับเปิดและปิดแรงดันลมที่จะเข้าหรือจะออกที่จะออกจากถังนะครับก็คือทำหน้าที่คือปกติเวลาถ้าเราจะอัดลมเข้าไปเราก็จะปิดตัวนี้นะครับจากเมื่อไหร่เราเลิกใช้ตะเกียงแล้วหรือจะปิดตะเกียงก็จะคลายออกถ้าปิดอันนี้คือปิดแล้วก็จะเป็นอันนี้ก็คือจะเป็นการคลายมันตัวมันเองนะครับเปิดออกมันจะสามารถเปิดได้ปุ๊บตรงนี้ก็จะมีรูสำหรับเติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันซึ่งก็เป็นน้ำมันก๊าซนั่นเองนะครับตอนนี้ปิดก่อนต้องปิดให้แน่นครับโอเคแล้วก็อันนี้อันนึงชิ้นส่วนสำคัญก็คือตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเรียกว่าเป็นตัวสูบนะครับเป็นตัวสูบสำหรับอัดแรงดันเข้าไปในถังนี้อันนี้ก็เรียกว่าถังนะครับก็ข้างในก็จะบรรจุน้ำมันก๊าซนะครับข้างในน้ำมันก๊าซแล้วเราก็อัดความดันเข้าไปจากตัวนี้นะครับก็คือใช้ในการสูบเข้าไปนะครับส่วนประกอบหลักๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเมื่อกี้ให้ดูหัวเมื่อกี้ตัวนี้คือหัวนอกเมื่อกี้แนะนำไปแล้วถ้าเปิดออกมาก็จะเป็นหัวในตะเกียงนะครับอันด้านหน้าปึ๊บเห็นไหมเอ่ยนี่นะครับนี่คือหัวในนะครับตรงนี้ก็เนื่องจากตรงไหนก่อนดีตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเห็นไหมเอ่ยไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นนมหรือน็อตเซิลนะครับข้างในนี้จะเห็นว่าถ้ามองชัดๆก็จะเห็นเป็นเข็มอยู่ข้างในนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเข็มนะครับเป็นเข็มสำหรับทำความสะอาดหัวนมหนูนั่นเองนะครับแล้วก็ข้างในก็เป็นหน้าที่คล้ายๆเป็นวาล์วอีกตัวหนึ่งสำหรับเปิดและปิดอัตราการจ่ายเชื้อเพลิงนะครับเพื่อที่ให้เชื้อเพลิงเนี่ยพ้นจากนมหนูมาแล้วก็ผสมกับอากาศบริเวณนี้แล้ววิ่งเข้าไปจ่ายผสมและ
จ่ายเชื้อเพลิงเข้าไปในไส้ตะเกียงเพื่อให้เกิดแสงสว่างต่อไปนั่นเองนะครับมันก็นะครับส่วนประกอบคร่าวๆของตะเกียงเจ้าพายุนะครับก็มีประมาณนี้ครับมันก็ขอจบคลิปแนะนำส่วนประกอบของตะเกียงเจ้าพายุเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ